ค่ะหนูชื่อน้องมารีค่ะมาพบกับน้องมารีพาเพลินอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดื่มนี้เลยค่ะเป็นเครื่องดื่มแมวญี่ปุ่นนะคะปกติต้องเรียกว่าแมวจิบันยันนะคะวันนี้น้องมารีไม่มีน้ำแข็งวันนี้เอาแบบไม่ใส่น้ำแข็งไปก่อนนะคะวันนี้เรามาดูเครื่องดื่มกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างเป็นขวดน้ำลูกนี้เลยค่ะโอ้ดูดิน่ารักไหมต่อไปก็จะมีฝานะคะที่จิ้มหลอดตรงไหนไม่รู้อ่ะก็จะเปิดฝาก่อนนะคะต่อไปก็เอาผงออกมาเลยนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลอดสีชมพูนะคะอันนี้จะเป็นซองมันติดมาด้วยยางเริ่มจากเอาผงสีฟ้าก่อนเราพูดผิดนึกว่าเป็นผงสีม่วงเราดูไม่ชัดเริ่มจากใส่ผงสีฟ้าก่อนเลยใส่น้ำก่อนใส่น้ำลงไปเลยไปแกะใส่ผงไม่ได้เป็นลูกนี้เลยนะ ใส่กันเลยว้าวน้ำมันของสีม่วงเลยดูดิแล้วก็ใส่คนอันไหนคนดีช้อนหลอดคนแม่เพิ่งใส่นะหลอดคนก่อนรสองุ่นท่านดิเป็นรสอะไรคะน่าจะเป็นรสองุ่นไหมคะเพื่อนๆสีม่วงใช่ไหมคะน่าจะใช่รสองุ่นเดี๋ยวแม่ช่วยน้องมาลิคนนะคะค่ะใส่ไปลงไปอีกเลยค่ะอันนี้เหรอคะแล้วก็เหรอคะคนค่ะคนเลยค่ะแล้วถ้ามีน้ำแข็งแล้วใส่น้ำแข็งลงไปใช่ไหมคะใช่ค่ะแค่นี้มันก็เย็นแล้วแหละแม่ทำสาบูตีมันเย็นค่ะโอเคมันเย็นเองได้ด้วยอ่ะโอเคทีนี้ก็ปิดฝาแล้วก็เช็คแล้วก็เช็คนะปิดให้แน่นนะคะอันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยโอเคอันนี้คุณแม่ดูปิดแน่นยังโอเคนะคะเช็คเลยเช็คแล้วจับปากข้างบนไว้ด้วยโอ้ยหกอยู่แล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะค่ะเหมือนที่มะลิทำฟูริเลยเนาะใช่เหมือนเลยฟูริหนูไม่รู้ขวดอยู่ไหนเหมือนตอนที่เราทำเบียร์ชินจังเหมือนกันเลยเบียร์ชินจังกับป๊าคุยแล้วหนูไม่ตอบหนูเมากินเบียร์ชินจังแล้วเมาเลยไม่อยากจะเชื่อว่าจะกินเบียร์ชินจังแล้วเมาแล้วเนี่ยโอเคเรียบร้อยก็ดื่มได้เลยใช่ไหมคะขอไม่รู้ว่าต้องจิ้มตรงนี้หรือเปล่าแม่จิ้มสิเนี่ยรสองุ่นจริงๆด้วยเป็นไงรสชาติเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมากแต่เปรี้ยวนิดนึงแต่หวานก็หวานนะคะเป็นรสองุ่นนะคะแก้วมีให้สะสมทั้งหมดกี่แบบคะดู 1 2 3 4โอเค1
1 2 3 4วันนี้เราได้รูปนี้นะคะ รูปไหนคะ รูปนี้เลยแพรชิบาเลียน ค่ะบ๊ายบายพบกับน้องมะลิคลิปหน้านะคะ